และในที่สุดการเดินทางก็เริ่มต้นขึ้นคนก็คือมีเรื่องนิดนึงนะครับเมื่อกี้ออกมาจากตม.ได้แล้วนะครับให้มาเลยคนที่นี่ nice มากนะครับกับ Benny Journey Work and Travel 2023 Series ก่อนออกเดินทางนะครับวันนี้เราก็แวะมาไหว้พระทำบุญก็แบบเพื่อความเป็นสิริมงคลแบบไทยๆนะ ด้วยความที่เราบินช่วงเย็นนะครับช่วงเช้าก็เลยจะว่างมากๆก็เลยแวะมาไหว้พระก่อนที่จะเดินทางนะครับก่อนจะไปนะครับแล้วก็มานั่งไฟกับลูกชายจะไม่ได้เจอกันตั้ง4 เดือนโทษคิดถึงแน่ๆเลยทุกคนครับเราทำคลิปจัดกระเป๋าอเมริกาแล้วก็ลงไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับยังไงทุกคนตามไปดูก็ได้นะครับเผื่อว่าจะเป็นแนวทางให้สำหรับใครที่กำลังจัดกระเป๋าไป Work and Travel ที่อเมริกาเหมือนกันนะครับทุกคนครับตอนนี้เราตื่นเต้นมากๆนะครับเพราะว่ามันจะเป็นการไปอยู่ต่างประเทศคนเดียวครั้งแรกแล้วก็ไปอยู่ตั้ง4 เดือนมันมีความรู้สึกตื่นเต้นแบบ excited กับ nervous ปนๆกันอะเลยอยากรู้ว่าคนที่เคยไปมาแล้วเนี่ยมีความรู้สึกเหมือนกันแบบนี้บ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ยังไงก็คอมเมนต์กันมานะครับจริงๆเราบอกว่าเราถึงสนามบินมาสักพักแล้วนะครับแต่ว่าเราไปทานข้าวกันมาแล้วก็มันยังไม่ถึงเวลาเช็คอินซึ่งเคาน์เตอร์ยังไม่เปิดเช็คอินเราก็เลยตอนนี้ก็จะไปแลกเงินก่อนครับคิดว่าน่าจะใช้แลกของ Super Rich แหละน่าจะโอเคเปลี่ยนมาใช้ของแบงค์เขียวนะครับเพราะว่ามันเรทเท่ากันแล้วก็คนน้อยดีก็เลยจะใช้อันนี้นะครับคือเราพกเงินไปทั้งหมด 1,000 US ดอลลาร์นะครับโดยที่ถือเงินสด300เป็นแบงค์100กับ50นะครับที่แลกมาได้ส่วน700ที่เหลือเนี่ยเราเตรียมไปใน Travel Card ครับถึงว่าไม่ถึงเราคิดว่าทุกคนน่าจะต้องเตรียมตัวเรื่องซิมนะคะที่จะไปใช้ในช่วงแรกตอนที่อยู่อเมริกาซึ่งซิมโรมมิ่งของเรานะคะเปิดเป็นเบอร์ใหม่ของ DTAC SIM Go Inter นะครับตอนนั้นเนี่ยราคาอยู่ประมาณ399หรือ499ประมาณนี้นะครับอันนี้คือจำเป๊ะๆไม่ได้จริงๆแต่ว่าเท่าที่ใช้เนี่ยตอนไปเปลี่ยนเครื่องที่เกาหลีแล้วก็ช่วงแรกๆที่อยู่อเมริกาเราใช้เบอร์นี้ก็รู้สึกว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตมันจับได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็สัญญาณลื่นไหลไม่กระตุกไม่สะดุดเลยก็คือมีเรื่องนิดนึงนะครับเมื่อกี้แต่ว่าพอไปต่อคนตัวคือแบตเตอรี่ของ power bank อ่ะคือ power bank เรามันไม่ระบุตัวแอมป์บนแบตเตอรี่ก็เลยต้องเอาไปฝากกลับบ้านนะครับฝากที่บ้านเอากลับบ้านแล้วก็ต้องไปตรวจกระเพาะใหม่ I've got an internet crush She's not a celebrity but she's taken So can't help falling in love Can't take the hint and give up แต่ว่าไม่ได้แวะนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าเวลาไม่พอแล้วอันนี้ก็จะเป็นมินิรีวิวสายการบิน Golden Air นะครับกับที่นั่ง Economy Class นะครับช่องที่นั่งของผู้โดยสารก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ Economy ซึ่งเราเป็นคนที่สูง165นะครับก็คือสำหรับคนขาสั้นเนี่ยก็โอเคแต่ถ้ายาวหรือสูงกว่านี้อาจจะไม่แน่ใจว่าจะสบายสำหรับคนอื่นไหมซึ่งมันเป็นสายการบินแบบ full service เนาะมันก็จะมีอุปกรณ์แบบเตรียมไว้ให้ก็คือมีสลิปเปอร์มีหูฟังมีหมอนผ้าห่มอะไรก็คือเบสิกเลยนะครับอันนี้คือมื้อแรกที่โคเดนแอร์เสิร์ฟนะครับซึ่งเป็นพาสต้ากับเนื้อซึ่งเนื้อนี้อร่อยมากถ้าใครมีโอกาสได้นั่งโคเดนแอร์อยากให้ลองเนื้อนี้จริงๆมันเนื้อเลฟเวอร์คือต้องกรี๊ดมันอร่อยจริงๆนะครับแล้วระหว่างไฟนะครับจากไทยไปเกาหลีแล้วก็ดูแฮร์รี่พอตเตอร์แบบมาราธอนคือมันไม่มีอะไรทำมันน่าเบื่อแต่ว่าทุกคนก็เข้าใจใช่ป่ะมันก็ต้องหาอะไรทำจนได้แหละ
และในความโชคดีในการ transfer ครั้งนี้นะคะก็คือเรามาเจอเพื่อนที่เป็น J1 เหมือนกันแล้วเรามานั่งกินอาหารเกาหลีด้วยกันนะซึ่งมันทำให้เรารู้สึกอุ่นใจแบบรู้สึกไม่เหงาว่าเรามีเพื่อน J1 ที่เป็นคนไทยแล้วเราก็มีเวลาในการ transfer ครั้งนี้คือ5 ชั่วโมงนะครับคือค่อนข้างนานนะครับแบบว่ามีเวลาเต็มตัว5 hours later.และไฟล์นี้นะครับก็คือยาว14 ชั่วโมงซึ่งมันเป็นไฟล์ที่ยาวนานมากมันรู้สึกแบบว่าเมื่อไหร่จะถึงคือแบบทุกคน14 ชั่วโมงยาวๆอ่ะมันแบบโอ้ my godแล้วด้วยความที่ไม่รู้จะทำอะไรนะครับก็มารีวิวห้องน้ำนะครับซึ่งห้องน้ำของโคเดนในชั้น Economy Class ก็คือไม่ได้สำหรับเรามันก็ไม่ได้กว้างแต่มันก็ไม่ได้แคบมากนะครับแต่แบบมันก็พอแบบหมุนตัวได้อาจจะแบบเปลี่ยนชุดได้หรือว่าทำธุระอะไรได้แบบไม่รู้สึกอึดอัดจนเกินไปนะครับอันนี้ก็เป็นห้องถ่ายทุกข์ไปละและมื้อถัดมาที่เรากินนะครับก็เป็นข้าวผัดหมูกิมจินะครับทุกคนแล้วเราเป็นคนที่ผมมันมากนะครับด้วยความที่นั่ง14 ชั่วโมงคือหัวมันสุดๆไปเลยแล้วก็มานั่งดูแมพตลอดเวลาเช็คแมพว่าเมื่อไหร่จะถึงอะไรเงี้ยและในที่สุดก็ออกมาจากตม.ได้แล้วนะครับแล้วตอนนี้ก็คือจะต้องไปหารถและด้วยความที่เราอยากประหยัดงบนะครับแล้วก็นั่งบัสจากสนามบินเข้าเมืองนะครับซึ่งเรานั่งเป็นสายซิลเวอร์ไลน์1นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่ดอนเดียวนะครับโดยที่เราจะนั่งไปที่ South Station นะครับแล้วตอนนี้คือถ่ายคลิปไปอะไรไปคือทุลักทุเลมากแบบสุดๆไปเลยแล้วก็แต่เพื่อคอนเทนต์เราก็ยอมนะครับ และนี้นะครับแล้วก็นั่งไปนะครับซึ่งมีคนนั่งบัสแบบนี้เยอะนะทุกคนสามารถนั่งได้เลยฟรีนะครับไม่ต้องกังวลไม่ต้องจ่ายอะไรแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นการแบบตะลุยแล้วก็ผจญภัยดีนะครับกับการที่แบกกระเป๋าไปแป๊บๆแล้วก็มาถึง South Station Red Line นะครับแล้วเราก็นั่ง Subway Red Line จาก South Station ไป Downtown นะครับซึ่งจริงๆเราจะต้องมาเปลี่ยนจาก Downtown สายแดงเนี่ยไปเป็น Downtown สายส้มเพื่อเข้าบ้านนะครับก็มาซูเปอร์แบบงงๆนะครับเพราะว่าตอนแรกอะกะว่าจะขึ้นไปข้างบนเพื่อไปเดินดูดาวเทาอะไรเงี้ยมีของที่แบบต้องซื้อพวกของใช้ส่วนตัวที่แบบน้ำจะสระผมอะไรเงี้ยแล้วคืออยากอาบน้ำมากกว่าคือแบบไหนๆก็ไหนๆก็เลยเดินซูเปอร์ไปเลยนะครับแต่ว่าไปมันก็มียี่ห้อแบบที่คุ้นเคยอยู่นะมันก็มีแบบพวกยี่ห้อที่รู้จักอยู่แต่แค่ไม่รู้ว่าจะเอาอันไหนดีตอนนี้เดี๋ยวจะกลับจริงๆแล้วแต่ว่าเมื่อกี้นะครับที่แวะไปซื้อของในซูเปอร์มา2 อย่างนะครับ$14ออกมาเจออากาศข้างนอกแล้วนะครับตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงครึ่งนะครับก็ไม่ร้อนนะแบบเหมือนแดดมันแรงแต่ว่าไม่ได้รู้สึกร้อนรู้สึกว่าชินกับอากาศประเทศไทย26 องศานะครับ
ข้างถนนก่อนน่าอาจจะแย่นะทุกคนอย่าตกใจแต่คือไหนๆก็มีโอกาสได้พูดแล้วเพราะว่าถ้าทุกคนดูมาตลอดทั้งคลิปอาจจะเป็นการใช้ voice over เอานะครับเพราะว่าด้วยความที่แบกของด้วยถ่ายคลิปด้วยมันก็อาจจะไม่สะดวกเท่าไหร่แล้วก็บางอย่างก็มีสิ่งที่ไม่ได้ถ่ายเหมือนกันแต่ว่าเป็นสิ่งที่ประทับใจละกันคือบอกว่าคนที่นี่มีน้ำใจมากนะเอาดีๆไม่รู้สึกว่าแบบปรับตัวยากอะไรเลยอ่ะคือโอเคเจ้าหน้าที่ในสนามในรถไฟเนี่ยเขาก็แบบให้การช่วยเหลือดีมากคือถ้าจะจับมือทำให้อะไรเงี้ยซึ่งมันก็เป็นหน้าที่เขาใช่ป่ะแต่มันก็จะมีแบบบางคนที่แป๊บนึงนะคนเหมือนเราตอบแล้วนึกเหมือนจะถึงแล้วทุกคนใช่ไหมอ่ะแอบเล่านิดนึงรอแบบเขามาเปิดบ้านคือสแกนเข้ารถไฟไม่ได้คือไม่รู้ว่าทำไมเหมือนแบบใช้บัตรผิดหรืออะไรซัมติงอ่ะแล้วทีนี้ก็มีคุณลุงคนหนึ่งเขาก็ยื่นบัตรที่เขาแบบเติมเป็นรายเดือนของเขาอ่ะให้มาเลยแบบว่าให้เราแบบสแกนเข้าไปอะไรเงี้ยโดยที่เราแบบไม่ได้ขอความช่วยเหลือเลยหรืออาจจะแสดงท่าทีงะด้วยแหละแบบไม่รู้ว่าทำอะไรเงี้ยป้าเรารู้สึกว่าคนที่นี่ไนซ์มากคืออันเนี้ยแค่แบบวันแรกนะครับรู้สึกว่าที่นี่ก็ต้อนรับเราอย่างอบอุ่นมากนะครับทุกคนอันนั้นคือบันไดชั้น3ซึ่งต้องแบกนี่ขึ้นมานะคะคือยังไม่ต้องดูเลยว่าห้องดีแค่ไหนนะครับแต่ว่าการที่ของเยอะและหนักเนี่ยว่ามันอยู่ชั้น3มันค่อนข้างเหนื่อยเกินไปนะครับเป็นห้องที่เรามีคุณป้าเอเจนซี่ช่วยหาให้นะครับแล้วก็อยู่คนเดียวนะมันก็โอเคแหละสภาพห้องเดี๋ยวให้พาดูจากเมื่อกี้นะครับที่ทำการรื้อของไปแบบจัดเต็มคือทำห้องรกไปแล้วนะครับเพิ่งมาอยู่ไม่ถึง5 ชั่วโมงเลยแล้วก็ไปอาบน้ำมานะครับเพราะว่าไม่ได้อาบน้ำเกิน24 ชั่วโมงซึ่งเป็นการไม่อาบน้ำนานที่สุดแล้วในชีวิตหลังจากนี้เนี่ยทุกคนคือถ้าสังเกตคือตาฉันลอยแล้วก็อ้องมากเพราะว่ารู้เลยว่าเจ็ตแลกนี่แหละคือไม่มีสติจริงๆนะครับณตอนนั้นก็จะพามาดูห้องว่าห้องเป็นประมาณไหนก็จะได้ประมาณนึงก็คือไม่ได้ดีเวอร์หรูหราอะไรมากแต่ถามว่าอยู่คนเดียวแบบนี้โอเคไหมก็คือโอเคนะครับเฮ้ยแล้วติดตัว B ไว้ด้วยรู้ด้วยว่าเข้ากับเจ้าของห้องก็คือเข้าห้องมาสิ่งแรกที่เจอเลยก็จะเป็นเตียงนะครับซึ่งเอาจริงๆก็กว้างอยู่นะแบบนอนคนเดียวก็ถือว่ากว้างมากเลยและถัดมาก็จะเป็นกองขยะที่อยู่ตรงนี้นะครับซึ่งสร้างสรรค์โดยเราเองนะครับเพราะว่ามันจะมีถุงเฉพาะที่ให้ใส่เวลาทิ้งซึ่งเรายังไม่มีนะครับก็เลยกองไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวไปออกไปซื้อมาค่อยเอามาทิ้งที่หลังเนาะต่อก็นี้ก็เป็นพรมที่เขามีมาให้ในห้องนะครับแล้วก็อันนั้นเป็นเตียงที่เกินมานะครับเหมือนแบบว่าเขาน่าจะย้ายมาไว้ก่อนแล้วคืออีกห้องนึงมันยังมีห้องที่ยังว่างอยู่ซึ่งเดี๋ยวจะมีคนมาอยู่ห้องนั้นเดี๋ยวเขาน่าจะเอาเตียงนี้ไปไว้ห้องนั้นนะครับแล้วก็ย้ายมาโซนนี้นะครับก็คือทำรกไปแล้วจริงๆมันเป็นโต๊ะหนังสือแหละแต่ว่าคิดว่าน่าจะทำเป็นโซนของใช้ส่วนตัวแล้วโซนเสื้อผ้าอะไรอย่างนี้เนาะอันนี้คือตะกร้าผ้าที่เอามาจากไทยแล้วก็ไว้เก็บรองเท้าข้างใต้นะครับตาดาจริงๆมีตู้เสื้อผ้าตรงนี้ให้คือจริงๆต้องบอกว่าอันเนี้ยมันเป็นตู้เสื้อผ้านะครับแต่ว่าเขาน่าจะไม่ได้มีไว้ให้เราใช้เพราะว่าไม่ได้มีไว้เก็บเสื้อผ้าครับมีไว้เก็บของก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรอยู่แล้วเพราะว่าไม่ได้จะอยู่ตลอดชีวิตนะครับแต่ถามว่าห้องกว้างไหมเรารู้สึกว่าก็กว้างอยู่นะหลังจากที่ดูห้องไปนะครับเดี๋ยวเราจะออกไปช้อปปิ้งซื้อของใช้เล็กๆน้อยๆนะครับไปซูเปอร์ที่ใกล้บ้านที่สุดนะครับเมื่อกี้ลืมโชว์อีกอย่างก็คือบ้านเราห้องเรามันเป็นอยู่โซนที่ติดกับฝั่งนี้นะครับมีหน้าต่างก็จะเห็นวิวนี้ด้วยแล้วก็จะมีวิวก็จะเป็นวิวเดียวกันเมื่อกี้นะครับแต่ว่าก็ประมาณนี้นะครับแกชอบบ้านเมืองเขามากเลยมันถ่ายตรงไหนก็สวยถ่ายทุกมุมต้องไม่เห็นเธอมองแต่พยายามตั้งสติแบบว่าจะปรับเวลาให้มันได้เลยดีแล้ว
ช็อตไปเลยอ่ะ ตอนนั้นนี่มาดึกแล้วมันแบบพอดีเนี่ยค่ะแน่นอนหรือตอนเย็นคือเช้าพอดี อ๋อแล้วใช้แบงค์ไหน เหมือนคนเราใช้แบงค์ไหนก็ได้อยากเป็นแบงค์ไหนแต่ว่ามันมีแบงค์ออฟอเมริกาคือมันจะฮิตสุดแบบดูดีสุดมันยังไงอะ แบบโอนได้อะไรอย่างเงี้ย อ๋อส่วนใหญ่เขาจะใช้ติดบัตรกันหรือไม่มันก็จะมีในโทรศัพท์เราใช่ปะมันจะเป็นแบบเราติดเอาโทรศัพท์เราติดกับเพื่อนได้ที่เรียนเธอว่าดาวแน่ โอเคเกซื้อเหรอ ไม่เชื่อของพี่ อ๋อ ไป ดิฉันซื้อน้ำมันแพ็คแล้วอีอันเนี้ยคืออะไรอ่ะ อ๋อเป็นต่อกับกอล์ฟ ข้างหน้าคืออะไร ก็เหมือนกันปะ ข้างหน้า10 แผ่น มันคนละยี่ห้ออ่ะ เพราะมันอาจจะแบบเล็กกว่า ใช่ใช่ไม่แต่อันนี้มันคือของอ๋อใช่มันคือของนี้โอ้ อันนี้ทำงานชั่วโมงนึงก็ได้แล้ว วันนี้$100เริ่มเลยวันเนี้ย เอาเหรอร้อยเลยเหรอ อ่ะมันลองดู ที่เราก็พูดปะ ก็กินนะนานๆทีเลยใช่นี่อยากได้แบบกล่องๆใช้แบบมวนๆแล้วมันแบบ ใช่เพราะว่าคนไทย we need that ก็เดี๋ยวเราจะซื้อพวกอาหารเสริมไปด้วยนะครับ เพราะว่าทำงานหนักเราก็ต้องดูแลตัวเองด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้อยากกินเองนะครับ ไปด้วยกัน ก็คือของ อันเนี้ยถ้าแต่กระปุกใหญ่มากอ่ะ ใช่ไหมเอานี้แหละ อันที่แกให้ฉันดูในอันไหนอ่ะ Key in item code, then touch enter. โดย professional ค่ะ 449. Place your item in the bagging area. เอาลองดู 419. 16. 100. 14. 81. นี่นะฮะ วันนี้ก็เสียหายไป$114เองใช้น้ำถุงไปนะเพราะมันจะเยอะมากเลยอ่ะ Water filter with cool water นี่ก็จะมาดูแมนนวลวิธีการใช้ตัวฟิลเตอร์กรองน้ำนะครับ ก็คือเขาบอกว่า water filter with cold water for 20 seconds แล้วก็รอก็ยิ่งเสร็จลงไปมีแมนนวลนี้ทุกคนครับ หลังจากนี้ชีวิตของเราในบอสตันจะเป็นยังไงเราฝากทุกคนคอยติดตามด้วยนะครับ ที่สำคัญคืออย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณสำหรับการดูคลิปนี้นะครับ จนจบมาถึงตรงนี้ หรือใครดูไม่จบก็ไม่เป็นไร เอาเป็นว่า เราเจอกันนะครับ